นอนคว่ำนำมือทั้งสองข้างประสานที่ท้ายทอย จากนั้นค่อยๆยกลำตัวพร้อมยกศอกขึ้น ห้ามเงยหน้าหรือก้มหน้ามากจนเกินไป เกรงค้าง 10-20 วินาที จากนั้นค่อยๆนำตัวและแขนลงช้าๆ ทำซ้ำ 10-20 ครั้งโดยประมาณ การหายใจให้หายใจเข้าหายใจออกช้าๆ ห้ามกลั้นหายใจเด็ดขาด